วัสดีครับชื่ออะไรครับชื่อเดียค่ะคุณเดียนะครับผมค่ะนี่คืออะไรเขินไม่ค่อยมีคนมาสัมภาษณ์ไม่เคยโอ้ผมเป็นคนที่เท่าไหร่3ได้แล้วค่ะอ๋อก่อนหน้านี้เขาสัมภาษณ์เรื่องอะไรครับแล้วก็สัมภาษณ์เรื่องตัวละครอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ๋อ2 คนทั้ง2 คนเลยใช่ประมาณนั้นเราจะไม่สัมภาษณ์เรื่องตัวละครครับเราจะแตกต่างวันนี้ถูกลอตเตอรี่ได้12 ล้านวันนี้เลยเจ้าเงินไปทำอะไรอย่างแรกเลยเอาเงินไปซื้อโทรศัพท์ใหม่ก่อนค่ะโทรศัพท์ปัจจุบันนี่คืออะไรครับ12ค่ะโอ้12มันก็ยัง2 เจนเองอ่ะอยากได้14อยากได้ใหญ่ๆอันนี้ยังเล็กไปขนาดมันสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอเวลาดูซีรีส์มันจะได้สะใจค่ะ แล้วก็เอาไปลงเกี่ยวกับงานคอนเนี่ยแหละค่ะแล้วก็เอาไปช่วยที่บ้านด้วยค่ะโอ้ช่วยนี่คือช่วยยังไงครับแบ่งให้ที่บ้านเอาไปใช้จ่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เอาไปบริจาคให้กับมูลนิธิด้วยโทรศัพท์อย่างแรกให้ตัวเองก่อนอ๋อหมายถึงเงินใช่มีค้างอยู่โทรศัพท์เอาเงินไปให้ซื้อให้ตัวเองก่อนแล้วก็อย่างที่หลังก็คือเอามาลงกับการคอร์สแล้วก็เอาไปให้ที่บ้านที่เหลือก็เอาไปบริจาคค่ะโอ้ซื้อโทรศัพท์ก็ไม่กี่บาท3-4 หมื่นอ่ะ50,000นะอย่างมาก40,000-50,000ประมาณนั้นให้ที่บ้านสักกี่บาทถ้า12หนูให้สัก5โอ้ให้เพราะว่าครอบครัวหนูหลายคนแล้วให้เขาไปแบ่งกันโอ้ให้สัก5แล้วเขามาขออีกอะไม่มีแล้ว ไม่มีแล้ว อันนี้คือจะให้ใครครับครอบครัวรักใครที่สุดน่าจะเป็นคุณปู่คุณย่าโอ้ทำไมครับเขาเลี้ยงหนูมาตั้งแต่เด็กด้วยหรอมั้งคะเพราะว่าพ่อกับแม่หนูเขาไปทำงานเลยพอเขาคลอดหนูเขาก็ไปทำงานแล้วก็ปู่กับย่าจะเป็นคนดูหนูตั้งแต่เกิดเลยจนตอนนี้เขาก็ยังดูหนูอยู่เลยใช่ค่ะปู่กับย่าเลี้ยงมาโตกับมากับปู่กับย่าเนาะตอนนี้เขาอายุเท่าไหร่แล้วครับ60จะ70แล้วค่ะโอ้ต้องรักเขาให้มากๆเนาะเยอะพอสมควรใช่ค่ะอยู่บ้านนี่คือเราบ้านอยู่กรุงเทพใช่บ้านอยู่กรุงเทพเป็นคนกรุงเทพเลยใช่ค่ะเป็นคนกรุงเทพเลยแล้วเรามีอะไรที่แบบเราเสียใจไหมมีค่ะแชร์ได้ไหมครับแชร์ถ้าให้พูดก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องคุณแม่ค่ะโอ้โหทำไมครับคือหนูเกิดมาก็คืออยู่กับปู่กับย่าแล้วก็ไม่ได้อยู่กับแม่หนูพ่อกับแม่เขาไม่ได้อยู่ด้วยกันแม่เขาจะอยู่กับเขาหนูก็อยู่กับปู่กับย่าแล้วก็พ่อค่ะทีนี้หนูก็ไม่ได้คุยกับแม่เลยจากที่สมัยก่อนเคยสนิทกับแม่มากๆจนตอนนี้คือแทบจะไม่ได้คุยกันเลยค่ะคือคุยกันน้อยมากๆไม่ได้สนิทเหมือนเมื่อก่อนที่แบบว่าไปเที่ยวกันไปอะไรแบบไปแฮงเอาท์แบบคุยเล่นได้เหมือนเมื่อก่อนปัจจุบันนี่คือเหมือนแบบว่าเขาเหมือนแยกระดับกับเราไปแล้วพูดแล้วก็จะดราม่าทำไมครับมันเกิดอะไรขึ้นทำไมเขาถึงไม่คุยกับเราเหมือนน่าจะเพราะหนูโตด้วยแล้วหนูอาจจะมีโรคส่วนตัวสูงประมาณนึงที่หนูแบบว่าไม่ค่อยอยากจะยุ่งกับเขาแล้วเขาก็ทำงานด้วยอะค่ะอ๋ออันนี้คือใครเป็นคนเริ่มน่าจะจากตัวหนูหรือเปล่าอาจจะเป็นตัวหนูแหละเพราะว่าหนูก็อยากอยู่ในของเขาแต่เขาก็เหมือนแบบว่าไม่ค่อยเข้าใจเราอะไรอย่างเงี้ยคุยกันไม่รู้เรื่องคนละเจนประมาณนั้นใช่ค่ะโอ้อันนี้คือไม่คุยกันมานานเท่าไหร่แล้วถ้านับตั้งแต่ที่ทะเลาะกันล่าสุดก็ 2-3 เดือนแล้วค่ะนานแล้วที่แบบ2-3 เดือนไม่ได้คุยกันแบบจริงๆจังๆเลยปกติถ้าจะคุยกันก็คือจะคุยผ่านอันเนี้ยค่ะเจอหน้าเจอทีก็ 4-5 เดือนเจอทีนอกจากจะไปช่วยงานเขาอันนั้นจะเจออันนี้คือไม่อยู่บ้านเดียวกันใช่ไหมใช่อยู่คนละบ้านค่ะ2-3 เดือนอาจจะฟังดูน้อยนะถ้าแบบเป็นผู้ชายใช่ไหมผู้ชายบางทีเราไม่ต้องคุยกันก็ได้ครับแต่ผู้หญิงเขาคุยกันทุกวันนะใช่ไหมถ้าเป็นตอนก่อนแม่กับหนูก็จะถามกันทุกวันว่าเป็นไงบ้างอะไรแต่ทุกวันนี้ก็คือแทบจับแชทได้แล้วว่าไม่คุยกันกี่เดือนกี่อาทิตย์แล้วโอ้ไม่คุยกันเลยเหรอใช่ค่ะโอ้โหว้าวเรามาพาเขาพูดเรื่องดราม่าแต่ก็เป็นจุดที่เสียใจที่สุดเลยที่ถ้าอยากให้กลับไปแก้ก็อยากกลับไปแก้นิสัยตัวเองเหมือนกันเราคิดว่าเราเบลมตัวเองเลยเหรอเราคิดว่ามันเป็นเพราะเราเลยเหรอหนูคิดว่าน่าจะเป็นเพราะหนูด้วยส่วนหนึ่งเขาอาจจะส่วนหนึ่งที่เขาไม่ได้เข้าใจเราแล้วเราก็ไม่ได้เข้าใจเขาเพราะคนละจิตประมาณนั้นว้าวเราเปลี่ยนคำถามดีกว่าเนาะ แล้วตอนนี้เราทำงานหรือยังครับยังค่ะเรียนอยู่ค่ะยังเรียนอยู่เนาะเราอยากทำงานเป็นอะไรทั้งนั้นพูดไม่ถูกเลยค่ะถ้าในความคิดตอนนี้ก็คืออยากเป็นนักการทูตค่ะ
แล้วเราเรียนเกี่ยวกับนักการทูต ไม่ อยู่ ค่ะ ไหม เรียนเกี่ยวกับภาษาอย่างเดียวค่ะ ถ้าจะเรียนต่อด้านนู้นหนูต้องไปเรียนกฎหมายเพิ่ม อ๋อ แต่ด้วยความที่หนูไม่อยากสอบใหม่แล้วหนูก็เรียนภาษาไปแล้วค่อยไปเรียนกฎหมายเพิ่มก็ได้ โอ้อยากเป็นนักการทูตนี่คือทำไมเราถึงแบบมีความคิดที่อยากเป็นนักการทูตครับ อยากสื่อสารระหว่างประเทศประมาณนั้นนะคะ อยากแบบอยากรู้เรื่องเกี่ยวกับตรงนั้นว่ามันเป็นยังไงอะค่ะ แล้วดูโรงแรมว่าหนูรู้สึกว่าน่าสนุกดีนะ ประมาณแบบได้สื่อสารได้ใช้กฎหมายในทางที่ถูกต้องด้วย ในทางที่ถูกต้อง ในทางที่ถูกต้อง แต่รู้หรือเปล่าว่านักการทูตนี่คือ ต้องไปอยู่ประเทศอื่น ใช่ค่ะ เราอยากไปอยู่ประเทศไหน ถ้าสมมติเลือกได้อะสมมติเลือกได้เลย อยากอยู่ไปโซนยุโรปค่ะแถวยุโรปประมาณนั้น มีประเทศไหมครับ หรือแบบ สวิตเซอร์แลนด์ สวิตเซอร์แลนด์ ไม่ก็เนเธอร์แลนด์ค่ะประมาณนั้นหนูเข้าเห็นทีไรที่คนเขาไปอยู่รู้สึกมันสงบสุขดี แล้วแบบเหมือนเป็นบรรยากาศที่หนูชอบมากๆมันเงียบแบบผู้คนเป็นกันเองถึงภาษาเขาจะแบบใช้คนละภาษากับภาษาอังกฤษแต่หนูรู้สึกว่ามันดูน่าสนใจมากๆบ้านเมืองเขาสภาพแวดล้อมของเขามันดูแบบสวยงามมากๆเลยอะค่ะหนูชอบตรงนั้นมากๆ อันนี้คือดูจากในรูปเนาะ แล้วก็ดูที่คลิปวิดีโอที่ใน YouTube อย่างเงี้ยเขาพาไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าแบบมันเป็นยังไงหนูก็แบบสักครั้งหนึ่งถ้าสมมติว่าไม่ได้ไปอยู่จริงอย่างน้อยก็อยากไปเที่ยวให้ได้ค่ะ อย่างน้อยก็ต้องอยากไปเที่ยว ใช่ โอ้นักการทูตเนาะจะได้เป็นมันยากปะ ยากค่ะสำหรับหนูยากนะคะแต่ถ้าหนูไม่ได้เป็นนักการทูตก็อาจจะเป็นล่ามประมาณเนี้ยค่ะ อ๋อคือเราอยากเป็นล่าม ใช่ถ้าไม่ได้เป็นนักการทูตจริงๆ หรือแบบหนูไม่ถึงหรือแบบจุดนั้นหนูไม่ได้อยากเป็นแล้วหรือแบบว่ามันมีปัญหาเรื่องทางด้านการเงินหรือแบบอะไรเงี้ยก็เอาที่ตัวเองสะดวกแล้วคิดว่าน่าจะอยู่คงกระพันได้มากที่สุดก็น่าจะเป็นล่ามกับคนแปลภาษาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแปลภาษาเรียงความภาษาอะไรอย่างเงี้ยเอามาใช้เรียงความประมาณเนี้ยค่ะ แล้วคือบอกว่าล่ามเนาะเราล่ามภาษาไทยกับภาษาอะไรครับ มีภาษาอะไรบ้างที่เราเรียนตอนนี้ จีนอังกฤษค่ะ อ๋อ2 ภาษาเลยรวมไทยก็เป็น3เนาะ จีนอาจจะยังน้อยแต่ภาษาอังกฤษหนูรู้สึกว่ามันเป็นภาษากลางถ้าเราได้ แต่ตอนนี้เขาบอกว่าภาษาจีนจะเป็นภาษาที่3ที่เขาจะใช้กันทั่วโลกแล้วหนูก็แบบว่าจะทิ้งมันก็ไม่ได้อะเนาะมันก็แบบมันเป็นภาษาโลกแล้วอะหนูก็เลยต้องกลับมาเรียนให้มันได้อะค่ะ ภาษาจีนเหมือนมันพูดเยอะกว่าเฉยๆหรือเปล่า แต่หนูรู้สึกว่าถ้าตอนนี้การค้าที่ใหญ่ที่สุดน่าจะเป็นประเทศจีนค่ะ ก็จริงครับ ที่หนูแบบว่าดูมาแล้วก็เนี่ยอย่างชุดพวกเนี้ยหนูก็จีนก็เป็นคนส่งมาเราสั่งจากจีนเราเวลาเราสื่อสารได้ภาษาจีนเราก็มีอีกขั้นหนึ่งมากกว่าคนที่เขาไม่ได้ภาษาจีนเหมือนกันสำหรับหนูนะ นอกจากคอสเพลย์แล้วคุณเดียมีงานอดิเรกอะไรครับ เต้นค่ะ อ๋อเต้นด้วยเหรอ ใช่ค่ะ เต้นแนวไหนครับนี่ เป็น cover dance ค่ะสมัยก่อนตอนนู้นที่ยังแต่ตอนนี้ก็มีบ้างค่ะเพราะว่าช่วงนี้เรียนก็เลยยังน้อยไม่ค่อยไปเต้นเท่าไหร่แล้วแต่ที่หลักๆก็จะเป็น cosplay ค่ะหลักๆคือคอสเพลย์เนาะ ใช่ค่ะก็ไม่ค่อยมีเวลาทำอย่างอื่นหรือเปล่า ใช่ช่วงเรียนหนูเป็นคนรักษาการเรียนมากถึงจะแบบเบนมาให้ตรงนี้เยอะเหมือนกันแต่หนูก็ในเมื่อเราทำตรงนี้เราก็ต้องทำตรงนู้นให้ได้เหมือนกันนะคะประมาณนั้นรักการเรียนวิชาที่เราชอบคือวิชาภาษาอังกฤษเลยค่ะไม่น่าถามแล้ว บอกว่าอยากเป็นครูอยู่เมื่อกี้ หนูเรียนภาษาอังกฤษด้วยแหละหนูเรียนภาษาอังกฤษเป็นการสื่อสารสากลด้วยมันยากไหมครับสำหรับหนูถ้ามีคนมีพื้นฐานแล้วก็อาจจะไม่ได้ยากมากแต่ถ้าสำหรับคนที่ไม่มีพื้นฐานมากๆก็อาจจะมองว่ามันยากค่ะแต่สำหรับที่หนูเรียนตอนนี้ก็ยากนะคะด้วยความที่มันไม่ได้เหมือนตอนมัธยมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาเรียนเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยปะพูดภาษาอังกฤษหมดเลยของหนูไม่ได้อินเตอร์ค่ะเป็นมีภาษาไทยภาษาอังกฤษก็พูดแต่ที่เรียนจะเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยวิชาไหนยากที่สุดที่เป็นวิชาภาษาอังกฤษตอนนี้ที่เรียนอยู่น่าจะเป็นวิชาวรรณกรรมค่ะวรรณกรรมภาษาอังกฤษ literature ใช่ literature ต้องอ่านใช่ไหมใช่ต้องอ่านแล้วก็แปลออกมาให้ได้มันเหมือนวรรณคดีไทยเนี่ยแหละค่ะวรรณคดีไทยผมว่าอ่านภาษาอังกฤษนี่เข้าใจกว่าบางทีก็รู้สึกว่าภาษาไทยมันซับซ้อนจริงๆมันไม่ได้ใช้แล้วอ่ะใช่ใช่แต่อย่างของอังกฤษเขาแบบว่าเอามาปรับใช้ได้บางอันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่หนูก็สนใจในพวกวัฒนธรรมพวกอะไรอย่างเงี้ยของอังกฤษอยู่แล้วด้วยพื้นฐานที่ตอนเด็กหนูชอบภาษาอังกฤษไม่ได้แบบทำไมถึงชอบหนูรู้สึกสนุกในการพูดหนูเป็นคนชอบพูดภาษาอังกฤษมากแต่ด้วยความที่เหมือนแบบว่าไม่มีโอกาสหรือแบบไม่ค่อยกล้าหรือเปล่าหนูก็เลยไม่ค่อยได้พูดอะไรประมาณนี้ค่ะไม่ค่อยได้พูด
แล้วเรามีโอกาสได้พูดเยอะไหมครับในชีวิตประจำ มี วัน ค่ะมีใน พูดโอเค อาจารย์ค่ะ อ๋อ พูดกับอาจารย์คอยสื่อสารให้เพื่อนในห้องเนี่ยแหละค่ะ อืม จะส่วนใหญ่ประมาณนั้น แต่กับเพื่อนพูดไหม ไม่พูดค่ะ อ๋อไม่ แต่พูด พูด เป็นบางคำถ้าแบบวันไหนอยากแบบว่าฝึกภาษาก็เจ้ากันนะว่าวันนี้พูดวันนี้นะ แล้วก็สปีกด้วยกัน อ๋อแต่มันก็รู้สึกแบบแปลกๆไหม ใช่ มันก็จะแปลกๆแต่ถามว่าหนูใช้บางคำก็หนูอย่างเราทุกวันนี้เราก็ใช้คำทับศัพท์เหมือนกันที่แบบมาจากภาษาอังกฤษด้วยอะไรประมาณนี้ ใช่บางทีมันก็ต้องใช้ ใช่ อะมันนึกคำไทยไม่ออก ใช่ เราอยากแต่งงานไหมครับ อยากนะคะ คนที่อยากแต่งงานเนาะ อยากมีครอบครัว ถามว่าอยากมีค่ะ แต่ด้วยความที่หนูมีเป็นแฟนเป็นผู้หญิง แต่ตอนนี้ในประเทศไทยอาจจะไม่ได้เปิดรับมา อ๋อเรามีแฟนเป็นผู้หญิง ใช่ค่ะ อ๋อตอนนี้ยังไม่มีสมรส ใช่ยังไม่สมรสเทียมหนูก็เลยว่าถ้ามีโอกาสก็อยากจะย้ายประเทศไปอยู่ที่อื่นแล้วก็ไปจดทะเบียนสมรสที่นู่น อันนี้น่าสนใจมากเลย ถ้าเรามีแฟนเป็นผู้หญิงใช่ไหมครับ ค่ะ เราอยากที่จะแบบมีลูกไหมครับ มีค่ะหนูคิดไว้ด้วยว่าอยากมีลูก ก็ต้องไป adopt ใช่ไหม ไม่อดอปก็ฉีดเข้าเอาค่ะ เป็นเหมือน คือหนูดูของต่างประเทศเขาก็อุ้มท้องได้เหมือนกันค่ะ เอาอันนี้ไปผสมแล้วก็ใส่เข้ามาในท้องค่ะ ไม่มั่นใจว่าภาษาอังกฤษมันเรียกว่าอะไรแต่มันทำได้ค่ะ ภาษาไทยเรียกว่าอะไร ผสมเทียม ใช่ หรือเปล่า มั่นใจ ไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่ค่ะ ไม่รู้ แต่มัน ไม่รู้ ทำได้อะค่ะ ในต่างประเทศเขาทำได้ แต่ในประเทศไทยก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการรับเลี้ยงซะมากกว่า ในที่ว่าผมเป็นแบบ heterosexual เหรอผมรู้สึกกับผมมีคำถามอ่ะถ้าสมมุติเราชอบผู้หญิงเนาะ ค่ะ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเราจะจีบใคร เราจะรู้ได้ไงว่าแบบคนนี้เขาแบบเป็นชอบแบบเราหรือเปล่า ชอบผู้หญิงแบบ ส่วน เราห ให รื ญ่ อเปล่า หนูใช้แอปค่ะ อ๋อ ใช่ ก็ ใช้แอปปัดเอาค่ะ ก็คือกดใน Tinder เอาเลย ใช่ มี Tinder มีแอปเพอค่ะ ถ้าเป็นของเพอนี่จะเป็นไอ้นี่โดยตรงเลยสำหรับผู้หญิงเลสเบี้ยนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอ้อย่างนี้นี่เอ ใช่ ง ค่ะ แสดงว่าผู้ชายเขาอาจจะแบบกดมาจากแอปเนาะ ใช่ค่ะ ไม่ได้แบบเป็นเจอกันหรือแบบเป็นเพื่อนมาก่อนอะไรอย่างงี้ใช่ไหม อาจจะมีน้อยแต่ที่หนูดูกันเพื่อนส่วนใหญ่ก็ปัดกัน อ๋อ ปัดกันแล้วก็ไม่ก็อาจจะเจอจากเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอ้โหนี่มันไขข้อข้องใจที่ผมมีมานานมากเลยนะ โอเคครับผมหมดคำถามแล้วครับ ขอบคุณมากครับ Thank you so much Welcome Home 76 Andrew and Ripit TV in the master tier and thank you so much Brandon, Gar Nielsen and Christian in the night tier